สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าจากอดีตครับผมนี่แหละครับผู้ที่คลั่งไคล้ประวัติศาสตร์แบบสุดโต่งขอพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาอันยาวนานของแผ่นดินที่เราเรียกว่าประเทศไทยหรือในอดีตก็คือสยามนั่นเองพร้อมกันหรือยังครับเตรียมใจให้พร้อมนะเพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะไปผจญภัยด้วยกันเนี่ยมันทั้งสนุกตื่นเต้นเศร้าซึ้งและเต็มไปด้วยบทเรียนที่น่าจดจำรับรองว่านั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียวเอาล่ะครับลองจินตนาการตามผมนะครับว่าเรากำลังนั่งถามแมชชีนย้อนเวลากลับไปในอดีตไม่ใช่แค่ไม่กี่สิบปีนะครับแต่ย้อนไปเป็นพันปีเลยทีเดียวแผ่นดินแห่งนี้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างนะผู้คนในสมัยโบราณเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงอาณาจักรต่างๆพุทธขึ้นมาและล่มสลายไปได้อย่างไรและที่สำคัญที่สุดคืออะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้คนไทยเป็นเราอย่างทุกวันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับไปกันเลยบทที่1แสงแรกของรุ่งอรุณก่อนจะมาเป็นไทยคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าไทยเนี่ยแผ่นดินแถบนี้มันหน้าตาเป็นยังไงมีใครอยู่บ้างบอกเลยครับว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดก่อนที่อาณาจักรของชนเผ่าไทยจะถือกำเนิดขึ้นดินแดนสุวรรณภูมินี้เนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายกลุ่มและมีอารยธรรมโบราณที่รุ่งเรืองมาก่อนแล้วนะครับลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับว่าเมื่อหลายพันปีก่อนทั่วทั้งภูมิภาคอุษาคเนย์แห่งนี้ยังเป็นป่าไม้เขียวขจีมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านผู้คนยังชีพด้วยการล่าสัตว์เก็บพืชผักและเริ่มเรียนรู้การทำเกษตรกรรมจนกระทั่งราวๆ 4,000 ปีที่แล้วนี่แหละครับมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญมากๆอย่างเช่นวัฒนธรรมบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของมนุษย์ในยุคสำริดและเหล็กมีการทำเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามการใช้เครื่องมือโลหะและหลักฐานการทำเกษตรกรรมบอกได้เลยว่าบรรพบุรุษของเรานี่เก่งกาจไม่เบาเลยนะพอเวลาผ่านไปอีกหน่อยประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หรือราวๆคริสตศตวรรษที่ 6 ถึง 11 นะครับดินแดนแถบนี้ก็เริ่มเห็นการก่อร่างสร้างตัวของอาณาจักรที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดียเข้ามาผสมผสานอย่างเข้มข้นครับเรากำลังพูดถึงยุคของทวารวดีคุณผู้ฟังคุ้นชื่อนี้ไหมครับทวารวดีนี่เป็นอาณาจักรของชนชาติมอญครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นนครปฐมอู่ทองและลพบุรีความโดดเด่นของทวารวดีคือการรับพุทธศาสนานิกายเถรวาทเข้ามาอย่างจริงจังครับและได้สร้างสรรค์ศิลปะแบบทวารวดีที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและทำมาจากศิลาที่เรามักจะเห็นตามพิพิธภัณฑ์แต่ไม่ได้มีแค่มอญนะครับทางภาคใต้ของไทยเราก็ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรศรีวิชัยซึ่งเป็นอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ในบริเวณคาบสมุทรมลายูและเกาะสุมาตราศรีวิชัยรุ่งเรืองด้วยการค้าขายทางทะเลและเผยแพร่พุทธศาสนานิกายมหายานศิลปะศรีวิชัยจะมีความงดงามอ่อนช้อยสะท้อนถึงความมั่งคั่งและพลังศรัทธาในพุทธศาสนาแบบมหายานครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบางส่วนของภาคกลางก็เป็นยุคที่อิทธิพลของอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณแผ่ขยายเข้ามาครับคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่อนครวัดนครธมใช่ไหมครับนั่นแหละครับอิทธิพลของขอมนั้นแผ่เข้ามาถึงดินแดนไทยในปัจจุบันอย่างมากโดยเฉพาะในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของขอมมีการสร้างปราสาทหินมากมายในไทยเช่นปราสาทหินพิมายปราสาทพนมรุ้งซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมและการผสมผสานระหว่างศาสนาฮินดูและพุทธศาสนามหายานครับจะเห็นได้ว่าก่อนที่ชนเผ่าไทยจะลงมามีบทบาทสำคัญดินแดนแห่งนี้เหมือนเป็นหม้อหลอมทางวัฒนธรรมเลยใช่ไหมครับมีทั้งอิทธิพลมอญขอมและศรีวิชัยที่หล่อหลอมรวมกันสร้างรากฐานทางวัฒนธรรมศิลปะและศาสนาที่แข็งแกร่งให้ภูมิภาคนี้ก่อนที่อาณาจักรของคนไทยจะถือกำเนิดขึ้นมาครับคุณผู้ฟังรู้สึกทึ่งในความหลากหลายทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษเราไหมครับแค่เริ่มต้นก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะบทที่2รุ่งอรุณแห่งความสุขอาณาจักรสุโขทัยพศ 1792 ถึง 2006
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมของดินแดนสุวรรณภูมิในยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาที่ชนเผ่าไทยจะก้าวเข้ามาสู่เวทีประวัติศาสตร์อย่างเต็มตัวกันเสียที เคยได้ยินคำว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขไหมครับ นั่นแหละครับคือคำที่ใช้อธิบายถึงยุคของอาณาจักรสุโขทัยอาณาจักรแรกของคนไทยที่ได้รับการยอมรับทางประวัติศาสตร์อย่างกว้างขวางสุโขทัยไม่ได้ผุดขึ้นมากลางอากาศนะครับแต่เป็นการรวมตัวกันของคนไทยที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำยมและน่านซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมลองนึกภาพนะครับว่าในพุทธศตวรรษที่ 18 เนี่ยอิทธิพลของขอมเริ่มเสื่อมถอยลงแล้วทำให้กลุ่มผู้นำท้องถิ่นของคนไทยเริ่มมีกำลังมากขึ้นและหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ต้องจารึกไว้เลยก็คือพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองทั้งสองท่านนี้ได้ร่วมกันขับไล่อำนาจของขอมออกจากสุโขทัยและสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาโดยพ่อขุนบางกลางหาวได้ขึ้นครองราชย์เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประถมกษัตริย์แห่งสุโขทัยในปีพ.ศ. 1792 หรือค.ศ. 1238 หัวใจสำคัญของสุโขทัยอยู่ที่คำว่าพ่อปกครองลูกครับนั่นคือรูปแบบการปกครองที่กษัตริย์จะดูแลประชาชนเสมือนลูกหลานเป็นยุคที่ประชาชนสามารถเข้าเฝ้ากษัตริย์ได้ง่ายมีระฆังแขวนไว้ให้ตีร้องทุกข์ได้เลยนะมันสะท้อนถึงความใกล้ชิดระหว่างผู้ปกครองกับประชาชนซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคมไทยเลยก็ว่าได้แต่ถ้าพูดถึงสุโขทัยแล้วจะไม่พูดถึงท่านผู้นี้ไม่ได้เลยครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งสุโขทัยพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่จดจำอย่างมากครับทำไมถึงยิ่งใหญ่ 1. ประดิษฐ์อักษรไทยนี่คือผลงานชิ้นโบแดงเลยครับพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาในปีพ.ศ. 1826 หรือค.ศ. 1283 ซึ่งเป็นรากฐานของภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะลองคิดดูสิครับถ้าไม่มีอักษรไทยเราจะสื่อสารกันยังไงจะบันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ได้ยังไงนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆที่ทำให้ภาษาไทยเป็นภาษาของเราอย่างแท้จริงเลยครับ 2. ขยายอาณาเขตในสมัยพ่อขุนรามคำแหงสุโขทัยแผ่ขยายอำนาจออกไปอย่างกว้างขวางครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ทิศเหนือจดหลวงพระบางทิศใต้จดนครศรีธรรมราชทิศตะวันออกจดเวียงจันทร์และทิศตะวันตกจดเมืองหงสาวดีทำให้สุโขทัยเป็นอาณาจักรที่ทรงอิทธิพลในภูมิภาค 3. ส่งเสริมพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงรับเอาพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชมาเป็นศาสนาประจำอาณาจักรและส่งเสริมการศึกษาการสร้างวัดวาอารามต่างๆทำให้พระพุทธศาสนายังรากลึกในสังคมไทยจนถึงทุกวันนี้ 4. ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสุโขทัยมีความสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกับจีนมีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีและมีการนำเทคโนโลยีการทำเครื่องสังคโลกหรือเครื่องปั้นดินเผาจากจีนเข้ามาซึ่งเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของสุโขทัยในยุคนั้นเลยนะครับเครื่องสังคโลกสุโขทัยเนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะครับชีวิตในสุโขทัยเป็นยังไงล่ะครับลองนึกภาพตามศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงที่บอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่นแหละครับผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุขมีความอุดมสมบูรณ์ทำมาหากินสะดวกไม่มีการเก็บภาษีจุกจิกที่เรียกว่าจังกอบใครค้าขายก็ค้าขายกันตามสบายไม่มีใครเก็บค่าผ่านทางฟังดูดีจังเลยใช่ไหมครับอย่างไรก็ตามหลังจากยุคของพ่อขุนรามคำแหงสุโขทัยก็เริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆครับกษัตริย์องค์ต่อๆมาไม่สามารถรักษาอาณาเขตและความเป็นปึกแผ่นได้เหมือนเดิมประกอบกับอาณาจักรใหม่ที่กำลังพังงาดขึ้นมาทางทิศใต้นั่นก็คืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับสุดท้ายแล้วสุโขทัยก็ค่อยๆถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุดแต่ถึงแม้สุโขทัยจะไม่ได้เป็นศูนย์กลางอำนาจอีกต่อไปแต่สิ่งที่สุโขทัยทิ้งไว้ให้เรานั้นยิ่งใหญ่มากครับไม่ว่าจะเป็นอักษรไทยรากฐานทางพุทธศาสนาและแนวคิดการปกครองแบบพ่อปกครองลูกที่ยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่สุโขทัยทิ้งไว้ให้คนไทยบ้างครับผมนี่ให้คะแนนอักษรไทยไปเลยเต็ม10เลยบทที่ 3 ความรุ่งเรืองอันยาวนานอาณาจักรอยุธยาพ.ศ. 1893 ถึง 2310 ถ้าสุโขทัยคือรุ่งอรุณแห่งความสุขงั้นอาณาจักรอยุธยาก็เปรียบเสมือนยุคทองแห่งความรุ่งเรืองที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ครับ
อยุธยาครองความเป็นศูนย์กลางอำนาจในภูมิภาคเกือบ 417 ปี ลองนึกดูสิครับว่านานขนาดไหน เรื่องราวของอยุธยาเริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 1893 หรือ ค.ศ. 1351 ครับ เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นที่บริเวณหนองสโหนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับทำไมถึงยอดเยี่ยม เพราะเป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำถึง 3 สายคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสักทำให้เป็นป้อมปราการทางธรรมชาติที่แข็งแกร่ง และยังเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำที่สำคัญอีกด้วยครับ ในยุคของอยุธยารูปแบบการปกครองได้เปลี่ยนไปจากสุโขทัยโดยสิ้นเชิงครับ จากพ่อปกครองลูกกลายมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่กษัตริย์มีอำนาจสูงสุดเปรียบเสมือนสมมุติเทพมีพิธีรีตองที่ซับซ้อนมากขึ้นทำให้ราชสำนักและกษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์และห่างไกลจากประชาชนมากขึ้นครับแต่ก็เพื่อความเป็นระเบียบและเสถียรภาพของอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้นนะสิ่งที่อยุธยารุ่งเรืองอย่างถึงที่สุดก็คือการค้าขายครับอยุธยาเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคเลยก็ว่าได้ครับมีชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาค้าขายไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียเปอร์เซียอาหรับหรือแม้กระทั่งชาติยุโรปอย่างโปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศสก็มาตั้งสถานีการค้ากันที่นี่ลองนึกภาพนะครับว่ากรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นต้องคึกคักขนาดไหนมีเรือสินค้าจอดเรียงรายเต็มแม่น้ำผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเดินกันขวักไขว่เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าวัฒนธรรมและองค์ความรู้จริงๆครับในด้านศิลปะวัฒนธรรมอยุธยาก็รุ่งเรืองไม่แพ้กันมีการสร้างวัดวาอารามปราสาทราชวังที่งดงามตระการตามีพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบอยุธยาที่เป็นเอกลักษณ์มีจิตรกรรมฝาผนังประติมากรรมและวรรณกรรมอันล้ำค่ามากมายอยุธยาเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความงามและความรุ่งเรืองทางศิลปะครับแต่ชีวิตในอยุธยาก็ไม่ได้มีแต่ความสงบสุขเสมอไปนะครับตลอดเวลา 400 กว่าปีอยุธยาต้องเผชิญกับสงครามมากมายโดยเฉพาะกับอาณาจักรพม่าหรือหงสาวดีซึ่งเป็นคู่ปรับสำคัญสงครามระหว่างอยุธยากับพม่านั้นเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะบางครั้งอยุธยาก็เสียกรุงบางครั้งก็กอบกู้เอกราชกลับมาได้นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยวีรบุรุษวีรสตรีและการเสียสละเพื่อรักษาแผ่นดินกษัตริย์องค์สำคัญในสมัยอยุธยาที่เราต้องรู้จักก็มีหลายพระองค์เลยครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่โดยการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางและแบ่งการบริหารออกเป็นฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหารวางรากฐานการปกครองที่สืบทอดมาอีกนานแสนนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่ 1ให้กับพม่าในปีพ.ศ. 2112และทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแกรงรวมทั้งทรงประทำรุตหัตถีชนะพระมหาอุปราชาของพม่าทำให้ประเทศไทยมีอิสรภาพต่อเนื่องมาอีกนานแสนนานเรื่องราวของพระองค์นี่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับสมเด็จพระนารายมหาราชทรงเป็นกษัตริย์ที่เปิดประเทศรับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวางมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสอย่างใกล้ชิดทำให้มีวิทยาการและความรู้จากตะวันตกเข้ามามากมายเป็นยุคที่อยุธยามีความรุ่งเรืองทางด้านการทูตและการค้าขายกับต่างชาติมากที่สุดยุคหนึ่งเลยครับแต่แล้วยุคทองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดก็มาถึงจุดจบครับหลังจากการรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานอยุธยาก็เริ่มอ่อนแอลงจากการแข่งแย่งอำนาจภายในและการเสื่อมโทรมทางการปกครองจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2310 หรือ ค.ศ. 2767 กรุงศรีอยุธยาก็ต้องเสียกรุงให้กับพม่าเป็นครั้งที่ 2 ครับนี่คือเหตุการณ์ที่สร้างความบอบช้ำให้กับจิตใจของคนไทยอย่างแสนสาหัสเมืองที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดต้องถูกเผาทำลายผู้คนล้มตายกระจัดกระจายมันคือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเราเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังรู้สึกใจหายไหมครับเมืองที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดต้องมาล่มสลายลงแบบนี้มันเป็นบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปจริงๆครับบทที่ 4 การกอบกู้และสร้างชาติใหม่อาณาจักรธนบุรี พ.ศ. 2310 ถึง 2325 ภายใต้เท่าทานของกรุงศรีอยุธยาที่ถูกเผาทำลายหลายคนอาจจะคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วใช่ไหมครับแต่บอกเลยว่าจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยนั้นมันแข็งแกร่งกว่าที่คิดครับ
ท่ามกลางความวุ่นวายและการล่มสลายได้มีวีรบุรุษท่านหนึ่งผงาดขึ้นมาเพื่อกอบกู้ชาติและสถาปนาอาณาจักรใหม่ขึ้นมาในเวลาอันรวดเร็วนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองครับทันทีที่อยุธยาแตกในปีพ.ศ. 2310 แผ่นดินไทยก็ตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดครับมีชุมนุมเจ้าเมืองต่างๆเกิดขึ้นมากมายต่างคนต่างตั้งตนเป็นใหญ่พม่าก็เข้ามาขูดรีดเอาทรัพย์สมบัติและผู้คนไปแต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนสิ้นหวังนี่แหละครับที่พระเจ้าตากสินซึ่งในขณะนั้นยังเป็นพระยาวชิรปราตารเจ้าเมืองกำแพงเพชรได้รวบรวมกำลังพลที่เหลืออยู่ตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากอยุธยาและมุ่งหน้าลงมาทางทิศตะวันออกลองนึกภาพนะครับว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันวิกฤตขนาดไหนแต่ด้วยพระปรีชาสามารถและความกล้าหาญของพระองค์ท่านสามารถรวบรวมกำลังพลที่กระจัดกระจายจัดตั้งกองทัพและใช้เวลาเพียงไม่นานประมาณ7 เดือนเท่านั้นก็สามารถยกทัพกลับไปโจมตีพม่าที่ยังคงเหลืออยู่ที่ค่ายโพ3 ต้นในอยุธยาจนแตกพ่ายและสามารถกอบกู้เอกราชคืนมาได้อย่างน่าอัศจรรย์หลังจากกอบกู้เอกราชได้แล้วพระองค์ไม่ได้เลือกที่จะกลับไปฟื้นฟูอยุธยาที่เสียหายอย่างหนักแต่ทรงมองเห็นวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลกว่านั้นครับพระองค์ทรงเห็นว่าอยุธยาเป็นเมืองใหญ่ที่ดูแลยากและยังอยู่ใกล้กับเส้นทางรุกรานของพม่าเกินไปจึงตัดสินใจย้ายราชธานีมายังเมืองที่เล็กกว่าแต่มีชัยภูมิที่ดีกว่านั่นก็คือกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรครับกรุงธนบุรีตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไกลปากอ่าวทำให้สะดวกต่อการค้าขายทางเรือและเป็นเมืองเล็กที่ง่ายต่อการป้องกันตนเองพระเจ้าตากสินใช้เวลาเพียง15 ปีพ.ศ. 2310 ถึง 2325 ในการสร้างและฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับคืนมาอย่างรวดเร็วรวมชาติภารกิจสำคัญที่สุดของพระองค์คือการปราบปรามชุมนุมต่างๆที่แตกแยกหลังเสียกรุงทำให้แผ่นดินกลับมารวมเป็นปึกแผ่นอีกครั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจส่งเสริมการค้าขายกับต่างชาติโดยเฉพาะกับจีนเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่พระองค์ก็ทรงพยายามฟื้นฟูศิลปะวรรณกรรมและพระพุทธศาสนาที่เสียหายไปให้กลับคืนมาแต่ชีวิตของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ก็ต้องจบลงอย่างน่าเศร้าและเป็นปริศนาครับในช่วงปลายรัชสมัยพระเจ้าตากสินทรงประสบปัญหาทางพระสติและเกิดความวุ่นวายในราชอาณาจักรจนในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2322 นำไปสู่การสิ้นสุดของอาณาจักรธนบุรีและการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนที่แม้ธนบุรีจะเป็นอาณาจักรที่มีอายุสั้นเพียง15 ปีแต่ความสำคัญของอาณาจักรนี้และพระเจ้าตากสินนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าระยะเวลาครับเพราะพระองค์คือผู้ที่กอบกู้เอกราชจากพม่าและเป็นผู้ที่สร้างรากฐานสำคัญให้กับประเทศไทยให้เรามีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านจากความมืดมิดสู่แสงสว่างครั้งใหม่เลยก็ว่าได้คุณผู้ฟังคิดว่าอะไรคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในเรื่องราวของพระเจ้าตากสินครับสำหรับผมคือความเร็วในการกอบกู้ชาติของพระองค์นี่แหละครับสุดยอดไปเลยบทที่ 5 แสงใหม่แห่งอารยธรรมอาณาจักรรัตนโกสินทร์พ.ศ. 2325 ถึงปัจจุบันเอาละครับคุณผู้ฟังจากความวุ่นวายในปลายสมัยธนบุรีเราก็เดินทางมาถึงยุคปัจจุบันของเราแล้วนั่นก็คืออาณาจักรรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของราชธานีกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนั่นเองครับการเริ่มต้นของราชวงศ์จักรีและอาณาจักรรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2325 หรือค.ศ. 1782 ครับเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือในเวลาต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดม้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและทรงย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งในอดีตคือหมู่บ้านบางกอกและสถาปนาขึ้นเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ชื่อยาวมากเลยใช่ไหมครับแต่ย่อๆก็คือกรุงเทพนั่นแหละครับทำไมต้องย้ายเมืองอีกแล้วล่ะก็เพราะว่าฝั่งธนบุรีนั้นมีพื้นที่จำกัดขยายเมืองได้ยากและยังอยู่ใกล้แม่น้ำทำให้ข้าศึกบุกเข้ามาได้ง่ายกว่าครับการย้ายมาฝั่งตะวันออกทำให้มีพื้นที่กว้างขวางขึ้นเหมาะแก่การสร้างราชธานีที่ยิ่งใหญ่และมีชัยภูมิที่ป้องกันได้ง่ายกว่านั่นเอง
ในยุคแรกเริ่มของรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1-3 เน้นไปที่การฟื้นฟูประเทศชาติหลังจากสงครามและการล่มสลายของอยุธยาครับ มีการรวบรวมคัมภีร์พระไตรปิฎกที่กระจัดกระจายฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ศิลปะวรรณกรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยรุ่งเรืองในอยุธยาขึ้นมาใหม่ให้เป็นเหมือนอยุธยาที่กลับมาเกิดใหม่เลยก็ว่าได้แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกได้คือยุคของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครับสองพระองค์นี้คือฮีโร่ผู้ปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยเพื่อรับมือกับการแผ่ขยายอิทธิพลของชาติตะวันตกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 หรือที่รู้จักกันในพระนามว่าคิงมงกุฎในภาพยนตร์นั่นแหละครับพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เปิดกว้างทรงเรียนรู้ภาษาอังกฤษวิทยาการตะวันตกและการทูตทรงทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษซึ่งเป็นการเปิดประเทศให้ทำการค้าเสรีกับชาติตะวันตกแม้จะต้องเสียเปรียบบ้างแต่ก็เป็นการซื้อเวลาและหลีกเลี่ยงการถูกยึดครองพระองค์ทรงเห็นการไกลจริงๆครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราชที่เรารักและเคารพพระองค์ทรงสานต่อพระราชปณิธานของพระราชบิดาและทรงปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ในทุกๆด้านเลิกทาสนี่คือผลงานชิ้นโบแดงที่สุดเลยครับพระองค์ทรงเลิกทาสโดยค่อยเป็นค่อยไปไม่ให้เกิดความรุนแรงซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทำให้คนไทยทุกคนมีอิสรภาพปฏิรูปการปกครองทรงตั้งกระทรวงทบวงกรมขึ้นมาบริหารประเทศแบบตะวันตกมีการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลคมนาคมสร้างรถไฟถนนโทรเลขไปรษณีย์ทำให้การเดินทางและการสื่อสารสะดวกสบายขึ้นมากเลยครับการศึกษาตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่ประชาชนทั่วไปการต่างประเทศทรงดำเนินนโยบายการทูตที่ชาญฉลาดทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาสถานะความเป็นเอกราชไว้ได้ท่ามกลางยุคล่าอาณานิคมที่เพื่อนบ้านรอบข้างล้วนตกเป็นเมืองขึ้นไปหมดคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่าในยุคนั้นถ้าเราไม่ได้มีกษัตริย์ที่ทันสมัยและชาญฉลาดขนาดนี้ประเทศไทยของเราอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้นะครับน่าขนลุกไหมล่ะครับ หลังจากรัชสมัยของพระปิยมหาราชประเทศไทยก็ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่งครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 หรือ 1932 โดยคณะราษฎรการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการปรับโครงสร้างอำนาจทางการเมืองครั้งใหญ่และเป็นจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยไทยที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้แม้จะเต็มไปด้วยความผันผวนทางการเมืองตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาก็ตามในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์โลกที่ซับซ้อนมากขึ้นโดยเฉพาะในยุคสงครามเย็นมีการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมีการลงทุนจากต่างประเทศทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่และกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกจนถึงทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังคงเป็นราชอาณาจักรภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมผู้คนยังคงรักและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์และยังคงเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆในโลกยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองโลกที่ซับซ้อนบทสรุปมรดกแห่งแผ่นดินทองเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังการเดินทางย้อนเวลาอันยาวนานของพวกเราในพอดแคสต์เล่าขานตำนานไทยตั้งแต่ยุคหินโบราณทวารวดีสุโขทัยอยุธยาธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเหนื่อยกันบ้างไหมครับแต่ผมเชื่อว่าคุณคงได้เห็นภาพรวมของประวัติศาสตร์อันยาวนานและเปลี่ยนไปด้วยเรื่องราวของแผ่นดินไทยของเราแล้วใช่ไหมครับประวัติศาสตร์ไทยไม่ใช่แค่เรื่องราวในตำราเรียนเท่านั้นนะครับแต่มันคือเรื่องราวของเราทุกคนมันคือเรื่องราวของบรรพบุรุษของเราที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันสร้างสรรค์และเสียสละเพื่อให้เรามีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้เราได้เห็นความรุ่งเรืองของสุโขทัยที่ทิ้งมรดกอักษรไทยไว้ให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของอยุธยาที่เป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมของโลกได้เห็นความกล้าหาญของพระเจ้าตากสินที่กอบกู้ชาติจากเท่าทานและได้เห็นพระปรีชาสามารถของกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีที่นำพาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามและก้าวสู่ความทันสมัย
ทุกยุคสมัยล้วนมีบทเรียนให้เราได้เรียนรู้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสามัคคี ความกล้าหาญ ความชาญฉลาด หรือแม้แต่ความผิดพลาดในอดีต สิ่งเหล่านี้ล้วนหล่อหลอมให้ประเทศไทย และคนไทยเป็นอย่างทุกวันนี้ ผมหวังว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกผูกพันและภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของตนเองมากขึ้นนะครับ และหวังว่าจะจุดประกายความอยากรู้ในเรื่องราวของอดีต ให้คุณค้นคว้าต่อไป เพราะประวัติศาสตร์คือกระจกสะท้อนปัจจุบัน และเป็นบทเรียนสู่มีไรเสมอครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับผมในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของเรื่องเล่าจากอดีตนะครับ สวัสดีครับ